มีแมวหนึ่งตัวซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ทำอะไรคะทำอะไรคะฮะขอหวยหน่อยค่ะวันนี้ออกตัวไหนคะฮะวันนี้หวยออกอะไรบอกหน่อยเร็วหวยออกอะไรคะฮะหวยออกอะไรคะท่านถุงเงินจมูกดำ